อยากเปลี่ยนงานปี 2026 ให้ปัง ไม่พัง ฟัง9ความจริงนี้ให้จบ ข้อ 1. อย่าเพิ่งลาออกจนกว่าสัญญาใหม่จะอยู่ในมือ ข้อ 2. หว่านเรซูเม่มั่วๆฆ่าตัวตายทางอาชีพ ข้อ 3. เรซูเม่ยาวเป็นหางว่าว HR ปัดตกใน 3 วิ ข้อ 4. คอนเน็กชันทางลัดที่เงินซื้อไม่ได้ ข้อ 5. ใช้ AI ไม่เป็นเตรียมโดนเด็กจบใหม่แย่งงาน ข้อ 6. ไปสัมภาษณ์คือไปเจรจาธุรกิจไม่ใช่ไปขอทาน ข้อ 7. ความรู้ฟรีเต็มเน็ตเลิกอ้างไม่มีเงินอัพสกิล ข้อ 8. เกลียดงานเก่าแค่ไหนห้ามด่าเจ้านายลงโซเชียลเด็ดขาด ข้อ 9. ค่าตัวคุณจะแพงที่สุดเมื่อคุณก้าวไปอยู่ถูกที่ ใครพร้อมไปรับเงินเดือนที่สูงกว่าและชีวิตที่ใช่ พิมพ์อยู่ถูกที่ในคอมเมนต์เลย กดติดตามแล้วแชร์คลิปนี้ไปหาเพื่อนที่กำลังอยากลาออก คุณอาจช่วยชีวิตอาชีพเขาไว้ก็ได้